สาธิตวิธีการเขียนโปรแกรมเอ่ออกใบสั่งซื้อด้วย Microsoft Excel นะครับหรือโปรแกรม Purchase Order นั่นเองนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นต้องออกแบบโปรแกรมก่อนนะครับในที่นี้ผมขอออกแบบด้วย Microsoft Excel นะครับซึ่งได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับการเขียนโปรแกรมออกใบสั่งซื้อสิ่งข้อมูลที่เราจำเป็นต้องมีจะมีอยู่4อย่างด้วยกันนะครับซึ่งแบ่งเป็น4 table 4ตารางนะครับตารางแรกจะเป็น PO header ครับประกอบไปด้วย PO number PO date แล้วก็ชื่อ vendor แล้วก็ delivery date คือกำหนดส่งของที่ต้องการนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น PO detail ซึ่งแน่นอนครับเวลาเราเปิด PO 1ใบเราคงไม่ได้จำกัดว่าต้องเปิดแค่1รายการนะฮะฉะนั้น PO 1ใบอาจจะมีสินค้าหลายรายการได้นะครับซึ่ง Detail ก็จะมี PO Number ซึ่งอ้างมาจากตัว Header แล้วก็ Description แล้วก็จำนวนสินค้าแล้วก็ Unit Price นะครับสำหรับช่องนี้ไม่ได้คีย์นะครับช่องนี้จะเป็นการคำนวณครับโดยเอา Quantity คูณด้วย Unit Price ฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้ยกไปในตารางด้วยนะครับส่วนตัว Vendor นะครับตัว Vendor นี่ปกติเราจะทำ drop down ให้ User ใช้นะครับจะไม่ยอมปล่อยให้คีย์นะครับทั้งนี้เพื่อความถูกต้องแล้วก็ความรวดเร็วในการคีย์นะครับการจะทำ drop down ได้เราก็ต้องมาสร้าง Table ต่างหากนะครับเป็น Table ข้อมูลหลักนะครับคือ Table Vendor แล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ครับไปทำเป็น drop down ในนี้นะครับส่วนสินค้าก็เช่นเดียวกันครับผมก็มาสร้าง Table สินค้าต่างหากเป็นข้อมูลหลักซึ่งจะเอา Table เอา Data ใน Table นี้นะครับไปใส่ใน drop down ช่องนี้นะครับมาเริ่มกันเลยครับเปิด Excel นะครับ Start โปรแกรมแล้วก็ Microsoft Excel ผมจะใช้2007เป็นตัวสาธิตนะครับโอเคครับเลือก Bank Database นะครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์เพื่อจะกำหนดว่าจะเอาโปรแกรมไปเก็บไว้ที่ไหนผมขอเลือก Desktop นะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมผมขอตั้งชื่อเป็น PO ครับแล้วก็กดโอเคไปนะครับเป็น PO กดโอเคแล้วก็ Create นะครับมันจะสร้าง table ให้table ให้ฟรีอยู่อันหนึ่งนะครับเราไม่ใช้นะครับคลิกขวาแล้วก็ close ไปนะครับลองปิดโปรแกรมดูนะครับลองไปดูครับมันอยู่ที่ desktop เห็นไหมฮะมันมีค่าเท่ากับ Excel 1 ไฟล์เองนะครับข้อมูล table ก็จะอยู่ในตัวมันนะฮะหน้าจอหรือฟอร์มเฟิร์มก็จะอยู่ในตัวมันด้วยนะครับซึ่งเราแน่นอนครับสามารถจะ copy ไปที่ไหนมาไหนเหมือน Excel ได้นะฮะคลิกขวาแล้วก็ copy เห็นไหมครับนะฮะมันเป็น stand alone โปรแกรมนะครับครับอันนี้ก็ได้โปรแกรมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดับเบิลคลิกเปิดตามปกติเหมือน Excel เลยครับก็จะมีหน้าต่าง Table ว่างๆซึ่งเราจะเอาจาก Excel ตรงนี้ครับไปใส่นะครับผมเริ่มต้นด้วยตัว PO Header เลยนะครับคลิกเลือกแล้ว Copy แล้วก็ Paste แล้วเขาถามว่าไอ้แถวแรกนี่ใช้หัวคอลัมน์หรือเปล่าก็ yes ไปครับฮะ import successfully สำเร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงชีต1นะฮะผมกดrename นะครับขอแก้เป็น PO header ละกันนะครับ PO head นะครับแล้วเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ครับมา copy detail ไปไม่ copy ตัว amount นะครับเราจะใช้การคำนวณเอานะครับก็ copy แค่นี้แล้วก็ไป paste ครับแล้วก็ yes แล้วก็โอเคนะครับตรงนี้ก็คลิกขวา rename นะครับเป็น PO detail นะฮะ PO detail ครับนะฮะถ้ารำคาญไอตัว header พวกนี้นะฮะก็เข้ามาคลิกซ้ายตรงนี้แล้วก็เลือก object type นะฮะก็จะไม่มี header แล้วเราได้2 table แล้วนะครับต่อไปก็มา table ข้อมูลหลักตัว vendor ครับ copy แล้วก็ paste ครับโอเคแล้วก็ rename นะฮะตั้งชื่อว่า vendor ครับแล้วก็มาตรงนี้ copy ครับแล้วก็ paste ก็คลิกขวา rename อันนี้เป็น good ครับแล้วก็ได้มา4 table นะครับหลักการนะครับทุก table ต้องมี ID หมดนะครับเราจะใส่รหัส ID ประจำตัวในทุก table เลยนะครับเริ่มต้นด้วย good ก่อนเลยคลิกขวาที่ตัวมันนะครับเข้า design view นะครับแล้วก็คลิกขวาตรงข้างหน้าแถวนี้นะครับแล้วก็เลือก insert row นะครับแล้วก็ใส่ ID ไปฟิลหนึ่ง GID แล้วตั้งเป็น auto number นะครับอันนี้เป็นกฎนะฮะทุก table จะต้องมี ID แล้วก็ auto number แล้วก็คลิกขวาใส่กุญแจ primary key ให้มีกุญแจข้างหน้า
เสมอนะครับเป็นกฎนะฮะทุก table ก็ปิดไปก็ yes นะครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะแต่ผมยังจะไม่ทำดีเทลนะฮะจะมาทำ vendor ก่อนคลิกขวา design view แล้วก็คลิกขวา insert row นะฮะแล้วก็ vendor id auto number นะครับจะเลือกเอาก็ได้หรือพิมพ์ A ก็ได้นะครับเลือก auto number แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ใส่กุญแจแล้วก็ปิดไปครับแล้วก็ถัดมาก็ตัว PO header นะครับแล้วตรงนี้ก็ใส่คลิกขวา insert row PO id แล้วก็ auto number แล้วก็คลิกขวาใส่ primary key นะครับคราวนี้มาตัวสุดท้าย PO detail นะฮะปิดไปก่อนนะครับทำไมผมต้องทำตัวสุดท้ายครับ design view เพราะว่า PO detail มันจะต้องอ้างถึงตัว PO header นะครับผมขอกำหนดคลิกขวา insert row ตรงนี้นะครับแล้วก็ PO นะครับ detail id auto number นะครับเหมือนปกติเลยนะครับแต่ที่พิเศษคือ PO number ครับเราจะไม่พิมพ์เองนะครับตัวนี้นะฮะไม่พิมพ์เองเพราะว่าอาจจะผิดได้เราจะเอา PO ตรงนี้มาทำเป็นดรอปดาวน์ในนี้นะครับซึ่งก็อยู่ตรงนี้ PO number จะทำเป็นดรอปดาวน์นะครับผมก็เลือกจาก text ผมเลือกเป็น lookup wizard ครับแล้วก็ next แล้วก็เลือก PO head แล้วก็ next นะครับแล้วก็เลือก PO id แล้วก็โยนข้ามมานะครับวิธีโยนข้ามมาคือเลือก PO id แล้วโยนตรงนี้ก็จะโยนข้ามมาฝั่งนี้ next นะครับแล้วก็ next ไปแล้วก็ finish ครับมันจะเปลี่ยนเป็น number นะฮะ yes ไปแล้วก็ yes ไปแล้วก็ yes ไปนะครับตรงนี้ก็สิ่งที่จะต้องทำต่อมาก็คือตัวสินค้า description นะฮะซึ่งสินค้าตอนที่เราออกแบบ PO description เราก็บอกแล้วว่าจะไม่พิมพ์เองนะครับแต่จะทำเป็น drop down โดยเอาข้อมูลจากตัว table หลัก good มาใส่นะครับวิธีเอาข้อมูลจาก good มาใส่ครับมาดูกันฮะก็ทำเป็น lookup wizard เหมือนเมื่อกี้เลยครับที่ lookup wizard นะครับแล้วก็ next นะครับแล้วก็เลือก table good แล้วก็ next นะครับเมื่อกี้ตอน PO นั้นเราเลือก ID นะครับเพราะเราจะให้โปรแกรมทำให้แต่ตรง good นี่เราต้องเลือกตัว good ที่เป็นตัวหนังสือนะครับเพราะ ID อ่านไม่ออกนะฮะตัว good ที่เป็นตัวหนังสือเพราะเราต้องเป็นคนเลือกเอง user จะเป็นคนเลือกเองตอนคีย์ครับเราก็เลือกที่ good แล้วก็โยนมานะครับแล้วก็ next ไปนะครับตรงนี้จะสั่งให้ตอน drop down ให้เรียง A B C D ตามสินค้านะครับเราก็เลือก good เป็น ascending ถูกแล้วนะฮะเรียงจากA ไปถึง Z แล้วก็ next นะครับจะเห็นว่าเมื่อตอนนี้เป็นชื่อสินค้าแล้วครับโอเค next แล้วก็ finish ไปครับโอเคนะฮะก็จบของ PO detail ครับคราวนี้มาส่วน PO header นะครับคลิกขวาตรง PO header design view ตรง vendor number นี้ครับเราก็จะทำ drop down นะครับเหมือนตอนที่เราออกแบบนะครับว่า PO vendor เราจะต้องทำ drop down โดยเอา data มาจาก table vendor นะครับdrop down นะครับผมก็ next ไปแล้วก็เลือก vendor ครับ next แล้วก็เลือกตัวหนังสือนะครับเพราะเราต้องเลือกเองนะฮะ next ไปแล้วก็ ascending เรียงตามชื่อ vendor ครับ A B C D next ไปแล้วก็ finish ก็ yes นะครับเราก็ได้ table ครบหมดแล้วนะครับtable เหล่านี้นะครับถ้าเราคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ data sheet view ก็จะเห็นมันเป็นเหมือน Excel เดะๆเลยนะครับอย่างเงี้ยฮะคลิกขวาแล้วก็ Open นะครับก็จะเห็นเหมือน Excel ที่เราบอกส่วน Vendor นี่จะเป็น drop down เห็นไหมครับนะฮะจะเป็น drop down แล้วก็ PO detail ก็เหมือนกันครับตรง PO จะเป็น drop down ซึ่งเราต้องเลือกเลข1เข้าไปเห็นไหมฮะนะครับแต่เราไม่ต้องเลือกนะครับเดี๋ยวเราสร้างฟอร์มเสร็จโปรแกรมจะเลือกให้เองนะฮะซึ่งแตกต่างกับสินค้าที่เราต้องเลือกสินค้านะครับเพราะเราไม่ได้ผูกไว้สินค้าสามารถเลือกได้อิสระแต่ตรงนี้เดี๋ยวจะใช้โปรแกรมเป็นตัวผูกครับนะฮะตัว drop down อันนี้เอามาจาก table สินค้าที่เราทำlookup wizard เมื่อกี้ละครับโอเคครับปิดไปนะครับตัว PO detail จะมีความซับซ้อนอยู่นิดนึงคือเราจะต้องเอาตรงนี้คูณตรงนี้เพื่อให้ได้ amount นะครับซึ่งไม่สามารถทำได้ตรงนี้นะครับเราจะไปทำกันใน Query ครับโอเคครับผมมาเลือก PO detail นะครับ create นะฮะแล้วก็ Query wizard ครับแล้วก็โอเค
แล้วก็โยนทั้งหมดนะฮะโยนทั้งหมดคลิกที่2อันนี้นะฮะแล้วก็ next แล้วก็ finish ไปนะครับเขาก็จะสร้างตัว PO Detail Query ให้ใหม่อันนึงนะครับซึ่งจะมีที่ให้ใส่ฟิลคำนวณเหมือน Excel ครับเราคลิกขวาที่หัวแล้วเข้า Design View นะครับก็จะอยู่ตรงนี้มาเพิ่มช่องนะครับว่าการปู POQTY คูณนะครับแล้วก็ PO Unit Price ครับนะฮะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เป็นไรนะครับพอเราขึ้นบรรทัดใหม่โปรแกรมจะใส่ชื่อฟิลให้ใหม่เลยว่า expression 1แต่เราไม่ใช้นะครับขอเปลี่ยนเป็น amount แทนครับก็เหมือน Excel ล่ะครับตั้งชื่อคอลัมน์นะครับแล้วก็ใส่สูตรนะฮะเหมือนกันเลยครับตรงนี้เราก็จะได้ฟิล amount มานะครับถ้าเรามาคลิกขวาตรงนี้แล้ว data sheet view เราจะเห็นว่ามี amount เพิ่มมาเห็นไหมครับโอเคนะฮะปิดนี้ไปคราวนี้เราไปสร้างฟอร์มกันครับก็จะเสร็จพิธีการ create นะครับแล้วก็ใช้ฟอร์มวิสาดนะฮะเลือกตรง more form นะฮะก่อนอื่นเลือก PO header หน่อยแล้ว create แล้วเลือก more form นะครับแล้วก็ใช้ฟอร์มวิสาดครับก็โยนหมดนะฮะ PO header แล้วตรงนี้แทนที่เราจะโยน PO detail ที่เป็น table นะครับเราไม่เอานะครับเอา query เพราะว่าเรามีเพิ่ม field amount เข้าไป1อันนะฮะโยนหมดนะครับเลือก query นะครับโยนหมดแล้วก็ next ครับมันก็จะขึ้นเป็น header กับ detail ให้ครับแล้วก็ finish ไปครับนะฮะเราก็จะได้ตัวโปรแกรมออกใบสั่งซื้อแล้วครับนี่ก็คือ PO เลข1นะฮะถ้าเรากระเถิบตรงนี้ออกมาอันนึงเราจะได้ PO number 2นะครับอาจจะเป็น A002 นะครับแล้ววันที่ก็สามารถจะเลือกได้ครับ vendor นะครับเลือกเอาจากดรอปดาวที่เราทำจากตัว table vendor ได้เลยครับนะครับวันที่ delivery date ครับแล้วก็สินค้านะฮะจำนวนครับ unit price นะครับamount ก็จะขึ้นเองอัตโนมัติเห็นไหมครับ20 pencil 100 unit price 10นะครับแค่นี้เราก็สามารถจะบันทึกตัว PO ได้ง่ายดายนะครับครับตรงนี้ก็สามารถจะบันทึกต่อไปได้เรื่อยๆนะครับตรง Navigator อันนี้ถ้ากดอันนี้จะไป Record แรกนะครับกดอันนี้ไป Record สุดท้ายอันนี้กระเถิบขึ้น1 Record อันนี้กระเถิบลง1 Record อันนี้เปิด Record ใหม่ขึ้นมากรอกนะครับจะเห็นได้ว่าเวลาเรากรอกข้อมูลลงไปตรงนี้นะครับ A003 ครับนะครับกรอกข้อมูล A003 ลงไปนะครับเลือก vendor เวลาเรามาใส่ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นเลข3รอแล้วเห็นไหมครับพอผมใส่ description เข้าไปบรรทัดต่อไปก็ขึ้นเลข3รอหมายถึงมันกรอกตรงดรอปดาวอันนี้ให้อัตโนมัติครับขณะที่สินค้าต้องกรอกเองนะครับเพราะว่าเราต้องเลือกแต่อันนี้เราผูกโปรแกรมวิสาดผูกไว้ให้เรียบร้อยครับนะฮะครับนะฮะเรียบร้อยนะครับข้อมูลทั้งหมดที่เราคีย์ที่หน้าฟอร์มนะครับผมกดตัวนี้ไปนะครับเวลาไปใช้งานก็คือเปิดมาก็กรอกตรงนี้ข้อมูลทั้งหมดที่เราคีย์จะอยู่ที่ไหนครับผมปิดฟอร์มไปนะครับเปิดค้างไว้ก็ได้ข้อมูลทั้งหมดที่เราคีย์ก็ไปอยู่ที่ header กับ detail นี่แหละครับตัว header ถ้าเราดับเบิลคลิกขึ้นมาเห็นไหมครับมี A123 แล้วเห็นไหมฮะแล้วก็ส่วนตัว detail ก็จะมีตัวลูกมันโดยมีตัว PO number กำกับอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับก็มี PO เบอร์1ใช่ไหมฮะ PO เบอร์2แล้วก็ PO เบอร์3นะครับเลขอันนี้ก็คือเลข ID ของมันนั่นเองนะเลข ID ที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับโอเคครับตอนนี้มันแยกเป็น2 table นะครับ1คือ header 2คือ detail แล้วถามว่าจะเอา2 table นี้กลับมาเรียงกันได้อย่างไรนะครับกลับมาเรียงกันก็ไปเขียน query ครับผมปิดฟอร์มทั้งหมดไปนะครับไปเขียน query เอาเลือก PO header นะครับ create แล้วก็ wizard ครับแล้วก็โอเคก็โยนหมดครับขณะเดียวกันก็เลือก PO detail นะครับหรือว่าเลือก query ก็ได้ครับเพราะมันมี amount ด้วยนะครับตัว PO number ไม่ต้องเอานะครับเพราะมีอยู่แล้วเอา description ไปนะครับเอา quantity ไปแล้วก็เอา unit price เอา amount ไปนะครับ next แล้วก็ finish ไปครับ
นะครับเราก็จะได้ตัว PO head มาตัวหนึ่งนะครับผมปิดนี้ไปเวลาเปิดที่ PO head query ตัวนี้นะครับตัว query ที่เราสร้างเมื่อกี้พอเปิดตัวนี้ก็จะมี Data ครบทุกอย่างเห็นไหมฮะถ้าอยากดูเฉพาะ A002 ก็คลิกขวาตรง A002 ครับแล้ว equal A002 ก็จะเห็น Data เฉพาะ A002 นะครับเราจะปลดฟิลเตอร์นะครับลงมาตรงนี้ครับแล้วก็คลิกออกนะครับอยากดู A003 คลิกขวาแล้วก็ A003 ครับฟิลเตอร์คลิกออกนะครับอยากดู A001 คลิกขวา A001 นะครับก็จะมีดีเทลของ A001 ทั้งหมดนะครับซึ่งสามารถจะ Copy ไป Excel ได้ครับถ้าจะไปทำงานต่อก็คือคลิกตรงหัวมุมนี้นะครับแล้วก็ Copy ครับมาที่ Excel ครับแล้วก็ Paste ธรรมดาเห็นไหมฮะ Data ทั้งหมดก็จะโผล่มาละคลิกขวาตรงนี้นะฮะ Format Cell แล้วก็ Align เอา Lab Text ออกก็จะเห็นทุกอย่างหน้าตาเหมือน Excel ครับครับก็จบการสาธิตวิธีเขียนโปรแกรมออกใบสั่งซื้อนะครับเราสามารถจะเอาตรงนี้ไปออกใบสั่งซื้อได้หรือจะสร้างรีพอร์ตใน Excel เอง